ปอยเปตเมืองชายแดนที่เต็มไปด้วยแสงสีสวรรค์ของนักเสี่ยงโชคและประตูสู่โอกาสใหม่สำหรับใครหลายคนแต่ในอีกฟากหนึ่งของเหรียญใต้เงาของตึกคาสิโนที่สูงตระหง่านมีอีกโลกหนึ่งซ่อนอยู่โลกที่ไม่มีแสงไฟไม่มีเสียงหัวเราะและไม่มีทางออกมันคือแดนสนธยาที่ซึ่งความหวังถูกกลืนกินและเสียงกรีดร้องถูกเก็บงำไว้ในห้องสี่เหลี่ยมที่ซึ่งมนุษย์ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นมนุษย์อีกต่อไปแต่เป็นเพียงสินค้าและสำหรับสินค้าที่หมดคุณค่าชะตากรรมของพวกเขาก็น่าสะพรึงกลัวเกินกว่าที่ความตายจะอธิบายได้เพราะมีเรื่องเล่าขานว่าร่างกายของพวกเขาคือวัตถุดิบชั้นเลิศสำหรับตลาดมืดอีกประเภทหนึ่งตลาดที่ค้าขายด้วยความเชื่อและอำนาจแห่งไสยดำยินดีต้อนรับสู่ Dark Decode วันนี้เราจะมาถอดรหัสเงามืดที่ดำสนิทที่สุดณใจกลางนรกปอยเปตเรื่องราวทั้งหมดมักจะเริ่มต้นเหมือนกันด้วยความหวังบนโลกออนไลน์คุณอาจจะเจอประกาศรับสมัครงานที่ดูเหมือนฝันแอดมินออนไลน์ทำงานในออฟฟิศสบายๆไม่ต้องมีประสบการณ์เงินเดือนเริ่มต้น 30,000 บาทมีที่พักและอาหารฟรีข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธโดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังเดือดร้อนทางการเงินจุดนัดพบคือที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อเหยื่อเดินทางไปถึงจะมีนายหน้าท่าทางเป็นมิตรออกมารับพร้อมกับคำพูดที่ว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปทำเอกสารข้ามแดนนะไม่ต้องห่วงแต่เส้นทางที่พวกเขาไปไม่ใช่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแต่มันคือช่องทางธรรมชาติทางเดินแคบๆผ่านทุ่งนาและป่าละเมาะเส้นทางที่ไร้ซึ่งการควบคุมของกฎหมายเมื่อก้าวข้ามพรมแดนที่มองไม่เห็นนั้นไปแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเหยื่อจะถูกนำตัวขึ้นรถตู้ทึบและถูกพาไปยังตึกสูงแห่งหนึ่งในปอยเปตตึกที่ภายนอกอาจดูเหมือนโรงแรมหรือคาสิโนแต่ภายในคือคุกดีๆนี่เองประตูเหล็กหนาถูกปิดลงพาสปอร์ตและโทรศัพท์มือถือถูกยึดและอิสรภาพของพวกเขาก็จบลงในวินาทีนั้นงานที่พวกเขาต้องทำไม่ใช่งานแอดมินทั่วไปแต่มันคือการเป็นเครื่องมือในวงจรอาชญากรรมพวกเขาต้องกลายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแอดมินเว็บพนันที่มีหน้าที่หลอกลวงคนไทยด้วยกันเองวันแล้ววันเล่าพวกเขาต้องทำงานหนัก 12-16 ชั่วโมงต่อหน้าจอคอมพิวเตอร์ภายใต้การควบคุมของหัวหน้าชาวจีนที่พูดภาษาไทยไม่ได้และมีล่ามหรือผู้คุมชาวไทยคอยออกคำสั่งหากทำยอดไม่ได้ตามเป้าหรือแสดงท่าทีขัดขืนการลงโทษที่ไร้ความปราณีก็จะเริ่มต้นขึ้นผู้รอดชีวิตหลายคนเล่าถึงประสบการณ์ที่ราวกับฝันร้ายพวกเขาถูกทุบตีด้วยท่อ PVC หรือไม้เบสบอลถูกช็อตด้วยไม้ตียุงไฟฟ้าหรือเครื่องช็อตไฟฟ้าถูกจับไปขังในห้องมืดที่ไม่มีแสงสว่างหรือถูกล่ามโซ่และให้อดอาหารเป็นวันๆสำหรับเหยื่อผู้หญิงบางรายโชคร้ายกว่านั้นพวกเธออาจถูกล่วงละเมิดทางเพศเพื่อเป็นเครื่องมือในการลงโทษและกดขี่ทางรอดเดียวที่ถูกหยิบยื่นให้คือการติดต่อครอบครัวเพื่อจ่ายค่าไถ่เงินจำนวนมหาศาลตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านบาทจะถูกเรียกเก็บเพื่อแลกกับอิสรภาพหากครอบครัวจ่ายเงินเหยื่ออาจจะถูกปล่อยตัวที่ชายแดนแต่ถ้าไม่มีเงินจ่ายชะตากรรมของพวกเขาก็จะดำดิ่งลงสู่ขุมนรกที่ลึกยิ่งกว่าพวกเขาจะถูกขายต่อเหมือนสินค้าที่ไม่มีเจ้าของให้กับแก๊งอื่นที่อาจจะโหดเหี้ยมกว่าเดิมและวงจรแห่งความทุกข์ทรมานก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าจุดจบจะมาถึงเมื่อไหร่และในรูปแบบใดในวงจรค้ามนุษย์นี้มนุษย์ถูกตีราคาเป็นตัวเงินแต่จะเกิดอะไรขึ้นกับสินค้าที่หมดคุณค่าทางการเงินเหยื่อที่ขัดขืนรุนแรงจนควบคุมไม่ได้เหยื่อที่เจ็บป่วยเรื้อรังจนทำงานไม่ไหว
หรือเหยื่อที่ครอบครัวยากจนไม่มีทางหาเงินมาไถ่ตัวได้ นี่คือจุดที่เรื่องราวได้ก้าวข้ามจากโลกของอาชญากรรม ไปสู่โลกของไสยศาสตร์มนต์ดำมีข่าวลือที่เล่ากันปากต่อปากในโลกสีเทาและคำบอกเล่าจากผู้ที่เคยเข้าไปพัวพันว่าเหยื่อที่ไร้ค่าเหล่านี้จะไม่ถูกฆ่าทิ้งอย่างสูญเปล่าแต่พวกเขาจะถูกส่งต่อไปยังตลาดมืดอีกประเภทหนึ่งตลาดที่ไม่ได้ค้าขายด้วยเนื้อหนังแต่ค้าขายด้วยวิญญาณและความทุกข์ทรมานไสยศาสตร์เขมรขึ้นชื่อเรื่องความเข้มขลังและมีอำนาจลึกลับและวัตถุดิบที่ทรงพลังที่สุดในการประกอบพิธีกรรมเหล่านี้มักจะได้มาจากความตายที่ผิดธรรมชาติทฤษฎีแรกและน่าสะพรึงกลัวที่สุดคือการนำศพไปทำน้ำมันพรายตามความเชื่อโบราณน้ำมันที่ได้จากการลนคางศพของหญิงสาวที่ตายทั้งกลมหรือศพของคนที่ตายอย่างทุรนทุรายและเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นจะมีพลังอาถรรพ์รุนแรงที่สุดในด้านมหาเสน่ห์สามารถใช้เพื่อควบคุมจิตใจของเพศตรงข้ามให้ลุ่มหลงจนโงหัวไม่ขึ้นศพของเหยื่อค้ามนุษย์โดยเฉพาะผู้หญิงที่ถูกกระทำย่ำยีและจบชีวิตลงด้วยความทุกข์ทรมานจึงถือเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศตามตำราร่างของพวกเธอจะถูกขายต่อไปยังหมอผีหรือผู้ประกอบพิธีเพื่อสร้างน้ำมันพรายที่เชื่อกันว่ามีฤทธิ์เดชสูงกว่าปกติหลายเท่าทฤษฎีที่ 2 คือการสร้างกุมารทองสายพรายแตกต่างจากกุมารทองสายเทพที่สร้างจากดินหรือไม้กุมารทองสายพรายนั้นต้องใช้วัตถุอาถรรพ์จากร่างกายมนุษย์โดยเฉพาะจากเด็กหรือทารกมีเรื่องเล่าที่น่าสยดสยองว่าหากมีเหยื่อที่ตั้งครรภ์หรือมีเด็กเล็กๆติดมาด้วยพวกเขาจะกลายเป็นเป้าหมายอันดับแรกชิ้นส่วนต่างๆเช่นกระดูกเส้นผมหรือแม้กระทั่งเท่ากระดูกจะถูกนำไปบรรจุในหุ่นกุมารและปลุกเสกด้วยวิชาอาคมสายมืดเพื่อสร้างพรายกระซิบที่ทรงพลังเชื่อกันว่าสามารถดลบันดาลโชคลาภปกป้องเจ้าของและทำร้ายศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีเครื่องรางประเภทอื่นที่ต้องการชิ้นส่วนมนุษย์เช่นปั้นเหน่งคือการนำกระดูกส่วนหน้าผากของศพที่ตายโหงมาแกะสลักและปลุกเสกเชื่อว่าให้ผลทางด้านโคงกระพันชาตรีและมหาอำนาจหรือแม้กระทั่งหนังมนุษย์ที่นำมาลงอักขระเลขยันต์ปอยเปตเมืองที่กฎหมายอ่อนแอและชีวิตคนไร้ค่าจึงอาจกลายเป็นโรงงานผลิตวัตถุดิบไสยดำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งโดยมีแก๊งค้ามนุษย์ทำหน้าที่เป็นฝ่ายจัดหาและมีหมอผีเป็นลูกค้ามันคือซัพพลายเชนแห่งความตายที่ครบวงจรและน่าสยดสยองเรื่องราวที่น่าขนหัวลุกเหล่านี้อะไรคือความจริงและอะไรคือเรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติมเราจะมาวิเคราะห์ผ่าน3ทฤษฎีหลักทฤษฎีที่ 1 เป็นเรื่องจริงทั้งหมด Supply Chain แห่งความตาย The Horrifying Truth ทฤษฎีนี้มองว่าทุกอย่างที่เราเล่ามาคือความจริงที่เกิดขึ้นในโลกของอาชญากรรมผลประโยชน์คือพระเจ้ากลุ่มค้ามนุษย์ที่มีเครือข่ายและอำนาจมืดย่อมมองเห็นโอกาสทางธุรกิจในทุกย่างก้าวการขายร่างของเหยื่อที่หมดประโยชน์แล้วให้กับตลาดมืดไสยศาสตร์คือการทำกำไรซ้ำซ้อนที่สมบูรณ์แบบไม่ต้องเสียเวลาขุดหลุมฝังแถมยังได้เงินก้อนโตความต้องการในตลาดมืดไสยศาสตร์นั้นมีอยู่จริงโดยเฉพาะในกลุ่มนักการเมืองนักธุรกิจสีเทาหรือผู้ที่ต้องการอำนาจทางลัดพวกเขายอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อให้ได้มาซึ่งเครื่องรางที่เชื่อว่าทรงพลังที่สุดเมื่อมีอุปสงค์ก็ย่อมมีอุปทานและปอยเป็ดคือสถานที่ที่อุปทานเหล่านี้สามารถถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างง่ายดายโดยไม่มีใครตั้งคำถามทฤษฎีที่ 3 ความจริงที่ถูกขยายความการค้าอวัยวะเถื่อน Exaggerated Truth ทฤษฎีสุดท้ายนี้เสนอว่าอาจมีเหตุการณ์การฆ่าเหยื่อและนำชิ้นส่วนร่างกายไปขายจริงแต่ไม่ใช่เพื่อไสยศาสตร์แต่เป็นเพื่อการค้าอวัยวะเถื่อนในทางการแพทย์ในตลาดมืดทั่วโลกอวัยวะมนุษย์เช่นไตตับหรือกระจกตามีมูลค่าสูงมากและมีความต้องการอยู่ตลอดเวลา
การลักพาตัวคนเพื่อนำไปเก็บเกี่ยวอวัยวะ คือหนึ่งในรูปแบบอาชญากรรมที่โหดเหี้ยมที่สุด และมันก็เกิดขึ้นจริงในหลายพื้นที่ของโลก เป็นไปได้ว่าแก๊งค้ามนุษย์ในปอยเปตได้ทำธุรกิจค้าอวัยวะเถื่อนนี้อยู่ แต่เมื่อเรื่องราวเหล่านี้รั่วไหลออกมา และถูกเล่าต่อๆกันในสังคมไทยและกัมพูชา ซึ่งยังมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ฝังรากลึก เรื่องราวการค้าอวัยวะจึงถูกตีความและขยายความให้กลายเป็นการนำไปทำของขลังมนต์ดำ เพราะมันเป็นเรื่องที่ฟังดูใกล้ตัว น่ากลัว และสอดคล้องกับบริบททางวัฒนธรรมมากกว่า เรื่องจริงจึงถูกบิดเบือน จนกลายเป็นตำนานที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม วงจรค้ามนุษย์ที่ไร้ความปราณี Supply Chain แห่งไสยดำหรือเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมด้วยความกลัว ไม่ว่าความจริงเบื้องหลังนรกปอยเปตจะเป็นเช่นไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ ที่แห่งนั้นคือสุสานที่ฝังกลบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คือเงามืดที่เกิดจากความโลภ ความสิ้นหวัง และความเพิกเฉยของสังคม เรื่องราวที่เรานำมาถอดรหัสในวันนี้ อาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือความจริงที่น่ากลัวกว่าผีสางตนไหน เพราะมันคือความโหดร้ายที่มนุษย์กระทำต่อมนุษย์ด้วยกันเอง เรื่องราวของปอยเปตคือเครื่องเตือนใจว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆ และจงตระหนักรู้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในโลกออนไลน์ หากคุณหรือคนใกล้ตัวได้รับข้อเสนอที่ดีเกินจริง โปรดตั้งสติและตรวจสอบให้รอบคอบ เพราะก้าวที่ผิดพลาดเพียงก้าวเดียวอาจนำไปสู่เส้นทางที่ไม่มีวันได้หวนกลับ ร่วมถอดรหัสไปกับเราได้ในคอมเมนต์ และหากคุณชื่นชอบการดำดิ่งสู่ปริศนาดำมืดเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode เพื่อไม่ให้พลาดการถอดรหัสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ